งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยากผลตอบแทนที่สำคัญย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ความปิติชุ่มชื่นใจที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดีมีความเจริญประการหนึ่งกับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้นอีกประการหนึ่งผลตอบแทนเช่นนี้เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้วย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและประเสริฐกว่ายศศักดิ์อำนาจและประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนักครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็นเพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้วก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว5, 4, 3, 2, 1ผลงานทางวิชาการเรื่องการพัฒนาทักษะการพูดจัดรายการเสียงตามสายด้วยกิจกรรมดีเจรุ่นเยาว์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 โดยจัดประสบการณ์จริงและเสนองานผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนำเสนอผลงานโดยนางสาวเบญจวรรณจินาตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองสตูลจังหวัดสตูลค่ะมาเถิดมาเรียนรู้ฟังครูสอนหยุดเล่นก่อนได้ไหมเด็กๆจ๋าจัดรายการเสียงตามสายหญิงชายมาฟังเถิดฟังอย่ารอช้ามาเร็วไวมีหลากหลายรายการทั้งรื่นเริงภาคบันเทิงทั้งความรู้ดูสดใสดีเจรุ่นเยาว์เทศบาล1เสียงก้องไกลสำราญใจชวนมาฟังจะนั่งเพลินวันนี้ขอนำเสนอรายการเสียงตามสายกับการพัฒนาทักษะการพูดของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/2 จำนวน 22 คนด้วยกิจกรรมดีเจรุ่นเยาว์ช่วงมื้อเที่ยงบันเทิงในช่วงเวลา 11:40 นาทีถึงเวลา 12:20 นาทีหลังพักรับประทานอาหารกลางวันโดยมีนักเรียนจัดรายการจำนวน2คนต่อ1รายการรวมทั้งหมด11รายการเด็กๆทุกคนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาติดตามฟังกันได้เลยค่ะรายการที่2บอกเล่าข่าวท.1เป็นรายการที่คัดสรรเรื่องราวในรั้วโรงเรียนเทศบาล1มาให้ฟังกันค่ะดำเนินรายการโดยเด็กหญิงยานิสาสังทองและเด็กหญิงวรัญญายางะขาวแดงร่วมแรงศรัทธามุ่งมั่นพัฒนาให้ทอ.1ก้าวไกลโรงเรียนดีเป็นสีแห่งไทยทุกคนภูมิใจเทศบาล1ของเราวินัยดีสิ่งนี้ตรึงอยู่มีวิชาความรู้คุณธรรมเลิศล้ำกีฬาเด่นช่วยเน้นหนุนนำเตือนซ้ำเป็นโรงเรียนของชุมชนการศึกษาพัฒนาเด็กไทยบ่มจิตใจเพื่อ
ความดีทุกอย่างสมตามเทศบาลเมืองสตูลไทยเป็นไทยเพราะได้เราช่วยกันสร้างฝันเกียรติศักดิ์ไว้ลายให้ระบือเราคือคนไทยยิ่งใหญ่กว่าใครเราชาวขาวแดงขาวแดงร่วมแรงศรัทธามันพัฒนาให้คนหนึ่งก้าวไกลโรงเรียนดีเป็นสีแห่งไทยทุกคนภูมิใจเทศบาลหนึ่งของเราวินัยดีสิ่งนี้ตรึงอยู่มีวิชาความรู้คุณธรรมเลิศล้ำกีฬาเด่นช่วยเน้นหนุนนำเตือนซ้ำเป็นโรงเรียนของชุมชนการศึกษาพัฒนาเด็กไทยบ่มจิตใจเพื่อให้ดีงามความรู้คู่ความดีทุกอย่างสมนามเทศบาลเมืองสตูลไทยเป็นไทยเพราะได้เราช่วยกันสร้างฝันเกียรติศักดิ์ไว้ลายให้ระบือเราคือคนไทยยิ่งใหญ่กว่าใครเราชาวขาวแดงโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามตั้งอยู่เลขที่ 81/1 ถนนเรืองฤทธิ์จรูนตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายนิยมมัชรินทร์ดำรงตำแหน่งในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาและนางสาวปัญญลักษณ์สุวรรณรัตน์ดำรงตำแหน่งในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามดำเนินงานภายใต้คำขวัญที่ว่าส่งเสริมวิชาการสืบสานคุณธรรมก้าวล้ำเทคโนโลยีมีสัมพันธ์กับชุมชนอีกทั้งมุ่งเน้นปรัชญาในการสร้างคนดีมีความรู้ผู้สังคมเหล่านี้หลอมรวมจนโรงเรียนเกิดความเป็นอัตลักษณ์ด้านความเป็นหนึ่งเดียวกลมเกลียวสองศาสนาเพิ่มคุณค่าความมีคุณธรรมและเพื่อมุ่งก้าวสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนเทศบาล1วัดสตูลสันตยารามให้มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาภายใต้สภาพแวดล้อมที่ดีรู้เท่าทันเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของสังคมมีทักษะการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างผสมกลมกลืนของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและสากลซึ่งมีสีประจำโรงเรียนคือสีแดงและสีขาวสีแดงหมายถึงความมั่นคงปึกแผ่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ความสง่างามมีดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกกาหลงพนักงานครูเทศบาลพนักงานจ้างและบุคลากรรวม24คนมีนักเรียนจำนวน262คนมีอาคารเรียนทั้งหมด4หลังคือ 1. อาคารราชพฤกษ์ประกอบด้วยห้องอำนวยการห้องคอมพิวเตอร์ห้องศาสนาพุทธห้องศาสนาอิสลามห้องนาฏศิลป์ห้องสุขศึกษาพละศึกษาและห้องพัสดุ 2. อาคารดอกกาหลงประกอบด้วยห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ห้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ห้องพยาบาลห้องวิชาการห้องโสตทัศนูปกรณ์และห้องพักครู 3. อาคารดอกหางนกยูงประกอบด้วยห้องสื่อการเรียนการสอนภาษาไทยห้องปฏิบัติการทางภาษาห้องประชุมห้องวิทยาศาสตร์
ห้องสมุดและห้องศิลปะและ 4. อาคารอเนกประสงค์ใช้สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆอาทิกิจกรรมกีฬาวันขึ้นปีใหม่วันแม่แห่งชาติวันไหว้ครูการประชุมผู้ปกครองนักเรียนเหล่านี้เป็นต้นโดยมีการแบ่งฝ่ายบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานบุคคลบริหารโดยนายนิยมมัชรินทร์ผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณบริหารโดยนางสาวปัญญลักษณ์สุวรรณรัตน์รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 3. ฝ่ายบริหารงานวิชาการบริหารโดยนางสาวสุธาทิพย์ขาวทองและ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไปบริหารโดยนายสมชายบัวเนียวปัจจุบันโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ซึ่งสอดแทรกด้วยโครงการหรือกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพซึ่งประกอบด้วยโครงการหรือกิจกรรมต่างๆคือกิจกรรมด้านวิชาการด้านกีฬาหรือนันทนาการต่างๆกิจกรรมทางศาสนาประเพณีและวัฒนธรรมและกิจกรรมอื่นๆอาทิการส่งนักเรียนเข้าร่วมอบรมหรือการรณรงค์ต่างๆจากการจัดการเรียนการสอนดังกล่าวข้างต้นส่งผลสะท้อนสู่ภาพความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนอาทิรางวัลและผลงานดีเด่นของโรงเรียนประกอบด้วย 1. รางวัลโรงเรียนพระราชทาน 2. รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับทอง 3. ได้รับการรับรองคุณภาพการจัดการศึกษาระดับดีจากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบ 2 และรอบ 3 4. รางวัลการบรรยายธรรมโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 5. รางวัลเหรียญเงินรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศในการแข่งขันนักเรียนคนเก่งกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยจากโครงการนักเรียนคนเก่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น 6. รางวัลเหรียญทองแดงในการแข่งขันนักเรียนคนเก่งกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมจากโครงการนักเรียนคนเก่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรวมถึงรางวัลและผลงานดีเด่นของผู้บริหารและครูมากมายหลายรางวัลด้วยกันจะเห็นได้ว่าโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยยึดมาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยที่กำหนดให้เป็นมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครอบคลุมระบบการจัดการศึกษาและสอดคล้องให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเพื่อรองรับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทุกๆ 5 ปีสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่เด็กหญิงยานิสาสังทองหรือดีเจเมย์ค่ะและพี่เด็กหญิงวรัญญายานะหรือดีเจต้าค่ะจากโครงการเสียงตามสายกระจายข่าวโดยดีเจรุ่นเยาว์ชั้นป .5/2 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามช่วงมื้อเที่ยงบันเทิงส่งกระจายเสียงจากห้องประชาสัมพันธ์โรงเรียนเทศบาล 1 วัดสตูลสันตยารามจากคลื่นวิทยุ FM 1 เมกะเฮิรตซ์กับรายการบอกเล่าข่าวทอหนึ่งวันนี้พี่มาเปิดรายการกับเรื่องสำนวนสุภาษิตที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหมายถึงอะไรหรือคะดีเจเมย์น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหมายถึงคนเราต่างต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะวันนี้ดีเจเมย์มาประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรกันหรือคะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมในโครงการเปิดโลกกว้างทางปัญญารู้รักค่าภาษาไทยซึ่งมีกิจกรรมวันสุนทรภู่วันภาษาไทยแห่งชาติและสัปดาห์ห้องสมุดรักการอ่านค่ะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยมีกิจกรรม
การคัดลายมือระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ค่ะการอ่านร้อยกรองระดับชั้นป .4 ถึงป .6 การเขียนร้อยกรองหัวข้อรู้รักภาษาไทยระดับชั้นป .6 และการพูดโต้วาทีระดับชั้นป .6 ค่ะต่อมากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมีกิจกรรมแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่รู้รักค่าภาษาไทยเป็นกิจกรรมตอบปัญหาเกี่ยวกับประวัติและผลงานของท่านสุนทรภู่ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ค่ะต่อมากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะประกอบด้วยกิจกรรมทางด้านศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ซึ่งมีกิจกรรมอยู่3อย่างนะคะการวาดภาพระบายสีระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ประกวดร้องเพลงจากวรรณกรรมสุนทรภู่ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 และการแต่งกายตัวละครแฟนซีสีสันวรรณกรรมระดับชั้นป .1 ถึงป .6 ค่ะต่อมากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีมีกิจกรรมการประดิษฐ์การ์ดหัวข้อรำลึกสุนทรภู่รู้รักค่าภาษาไทยระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ค่ะต่อมากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศมีกิจกรรมการเปิดดิกชันนารีระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ประเภททีมค่ะน้องๆคะจะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมร่วมบูรณาการหลายกลุ่มสาระกันด้วยค่ะยังมีอีกนะคะมาฟังกันต่อเลยค่ะต่อมากิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุดรักการอ่านมีกิจกรรมประกวดคำขวัญห้องสมุดระดับชั้นป .5 การเปิดพจนานุกรมระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ช่วงนี้ก็หยุดพักฟังเพลงกันสักครู่นะคะเพลงที่พี่เตรียมมานะคะมีชื่อว่าคำมั่นสัญญาเป็นเพลงของกุ้งกิตติคุณค่ะ มัครสมานแม้อยู่ในใต้ล่าสุธาทานขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลาแม้เนื้อเย็นเป็นห่วงมหันนบพี่ขอพบสีสวัสดิ์เป็นมัจฉาแม้เป็นบัวตัวพี่เป็นบุมราเชยพกาโกสุมประทมทองเป็นหงส์จะร่อนลงสิงสู่เป็นคู่สองขอติดตามสามสนวนนวลละ
รู่นะคะ เป็นเพลงคำมั่นสัญญาจากวรรณกรรมท่านสุนทรภู่ที่สะท้อนระหว่างความรักระหว่างชายที่มีต่อหญิงคนรักค่ะและมีการใช้คำสัมผัสที่ไพเราะเพราะพริ้งค่ะต่อมากิจกรรมนันทนาการของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาซึ่งจะมีการแข่งขันบนเวทีในวันที่ 25 กรกฎาคมค่ะและกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมพิเศษค่ะนั่นคือกิจกรรมโชว์การเล่านิทาน2รายการเป็นรางวัลเหรียญทองระดับภาคใต้นครตรังวิชาการคือเด็กหญิงสุภการบัวผินป .3 และเด็กหญิงสนาภัตราป .5 ค่ะซึ่งมีพิธีกรดำเนินรายการคู่ขวัญ2 คนคือพี่ทานทิพย์พัฒนาวิบัติหรือพี่ไอซ์ประธานของเราเองค่ะพี่ณัฐการชุปยูนผู้มากด้วยความสามารถทางด้านนาฏศิลป์คือรำมโนราและที่สำคัญมีการแสดงพิธีเปิดด้วยนักแสดงคนเก่งซึ่งจะมาแสดงจินตลีลาชุดคำมั่นสัญญาเป็นเพลงจากวรรณกรรมของท่านสุนทรภู่ที่พี่เปิดไปเมื่อสักครู่ช่วงต้นรายการค่ะช่วงนี้ก็หมดเวลาของพี่ทั้ง2 คนแล้วนะคะพี่ก็ขอย้ำสำนวนสุภาษิตอีกครั้งนะคะสำนวนสุภาษิตที่ว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าหมายถึงคนเราต่างต้องพึ่งพาใส่ซึ่งกันและกันค่ะพี่เด็กหญิงยานิสาสังทองหรือดีเจเมย์และพี่เด็กหญิงวรัญญายางะหรือดีเจต้าค่ะกับรายการบอกเล่าข่าวทอ1ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะคงสนุกสนานและได้รับความรู้กันเต็มอิ่มเลยใช่ไหมคะกับการฟังรายการเสียงตามสายในรายการที่2บอกเล่าข่าวทอ1รอบรั้วทอ1ที่พร้อมจะแจ้งข่าวและประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวเทศบาล1ไม่ตกข่าวค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังตลอดรายการและร่วมเป็นกำลังใจให้กับดีเจรุ่นเยาว์ได้มุ่งมั่นมุมานะและฝึกฝนกันต่อไปค่ะหมั่นเรียนรู้ปูทางสร้างความคิดเร่งพินิจเสริมปัญญาค่ามากหลายอ่านเขียนฟังดูและพูดทั้งหญิงชายเร่งขวนขวายสืบค้นฝึกฝนกันสวัสดีค่ะ